자, 열매로 그들을 알리라는 제목으로 우리가 말씀을 เรา 나누겠습니다. ต้องแบ่งปันพระวจนะโดยหัวข้อพวกท่านจะรู้จากพวกเขาได้ด้วยผลของพวกเขาครับ 여러분, 이 세상에는요, ทุกท่านครับในโลกนี้นะครับ 태국에서는 좀 이해하기가 좀 힘들 수 있을지 모르지만 세상에는 사계절이 있어요. สิ่งนี้อาจจะเข้าใจค่อนข้างยากในประเทศไทยนะครับแต่ว่าประเทศโลกนี้เนี่ยมี4ฤดูกาล 봄이 있고 มีฤดูใบไม้ผลิ 여름이 있고 ฤดูร้อน 가을이 있고 ใบไม้ร่วง 겨울이 있어요. แล้วก็ฤดูหนาวครับ 여러분들은 잘 이해가 조금 안 될 수도 ทุกท่านอาจ 있지만 จะเข้าใจไม่ได้นิดนึง 한국에는 확실한 봄, 여름, 가을, 겨울이 있어요. แต่เกาหลีมันมี4ฤดูชัดเจนครับ 이게 봄은요, ใบไม้ผลินะครับ 다른 말로 하면 뭐냐면 준비하는 거예요. 준비. ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งมันคือการเตรียมครับ 여름은요, งั้นฤดูร้อนเลยครับ 땀을 흘리는 거예요. คือช่วงเวลาที่เราจะเหงื่อออกครับ 가을은요, แล้วใบไม้ผลินะครับ 수확하는 거예요. 수확, 거두는 거예요. คือการเก็บเกี่ยวครับ 이제 겨울은 เพราะฉะนั้นฤดูหนาว 안식하는 거예요. คือการหยุดพักครับ 태국은 어떻게 해야 งั้น 되나요? ประเทศไทยต้องแบ่งยังไงครับ 덥고 더 덥고 아주 덥고 เพราะว่าประเทศไทยแบ่งเป็นร้อนร้อนมากร้อน 중요한 거는 각 계절마다 의미가 있다는 แต่กำลัง 거예요. จะบ่งบอกว่าในแต่ละฤดูนั้นมันมีความหมายอยู่ 봄에 씨를 뿌리면서 준비를 해요. ว่าในฤดูใบไม้ผลินั้นทำการหว่านเมล็ดและเตรียมพร้อม 그 여름에 덥지만 땀을 흘려요. แล้วฤดูร้อนนั้นแน่นอนเขาว่ามันร้อนแต่ก็จะมีการเหงื่อไหล 그럼 그 준비하고 땀을 흘린 만큼 수확이 있는 거예요. งั้นตามที่เตรียมตามที่ทำการเหล่านี้ก็จะทำการเก็บครับ 그리고 이제 준비될 때까지 쉬는 거예요. แล้ว 안식하는 ก็ 거예요. รอคอยจนถึงการเตรียมใหม่อีกครั้ง 그런가 하면은요, แล้วในเวลาเดียวกันครับ 우리 이 인생에도 단계가 있어요. ช่วงวัยของชีวิตของมนุษย์นั้นก็มีลำดับเหมือนกัน 애가 태아죠, 태아. 배에 있는 ก็ 거. คือวัยทารกครับที่อยู่ในท้อง 태아서부터 유아까지 ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอนุบาล 유아기가 있고 ก็จะมีเราจะเรียกว่าเป็นวัยทารก 청소년기가 있지요. แล้วก็จะมีวัยรุ่นครับ 그런가 하면 청장년기가 있어요. แล้วก็จะมีวัยผู้ใหญ่ครับ 그다음에 노년이 있어요. แล้วก็มีวัยชราครับ 누구나 이런 시절은 다 겪지요. ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับก็จะผ่านช่วงวัยนี้ทั้งหมด 그래서 사실은 다 중요한데 เพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงๆมันสำคัญหมดครับ 태아서부터 แต่ว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์ 유아기까지 이때가 จน 중요해요. ถึงออกมาเป็นเด็กเล็กนะครับช่วงนี้สำคัญมาก 지금 여러분들의 보이지 않는 여러분들의 성격이 다 이때 형성이 된 เพ 거예요. ราะว่านิสัยของเราที่ตามองไม่เห็นนะครับมันถูกสร้างขึ้นมาช่วงนี้แหละครับ 거기에 이제 지식이 들어간 거고 แล้วในนั้นก็มีความรู้เข้ามาในตอนวัยรุ่น 세상의 경험이 들어간 거예요. แล้วก็มีประสบการณ์ของโลกเข้ามาในตอนที่เป็นวัยผู้ใหญ่ 그래서 마지막은 노년을 가게 돼 있어요. แล้วสุดท้ายก็จะเข้าสู่วัยชราครับ 여기까지는 달라요. จนถึงตรงนี้ครับมันจะแตกต่าง 근데 노년에 와서는 같아요. แต่พอเข้าสู่วัยชราปุ๊บทุกคนในวัยชราเหมือนกันหมดครับ 노년에 와서는 딱 두 길이요. แล้วมันก็จะแบ่งออกไปสองทางอย่างชัดเจน 노인으로 가느냐, ว่าจะไปเป็นคนแก่ 어른으로 หรือ 가느냐. จะไปเป็นผู้ใหญ่จริง 노인은 ๆ คนแก่นะครับ 찾아오는 사람이 없어요. จะไม่มีใครมาหาครับ 어른은 ผู้ใหญ่นะครับ 찾아오는 사람이 있어. จะมีคนมาหาเขาครับ 내가 나이가 60이 넘고 70이 넘고 80이 넘었는데 나를 찾아오는 사람이 있다. ถ้าเราอายุ60 70แล้วมากไปกว่านั้น80แล้วแต่มีคนมาหาเราอยู่ 그 사람을 어른이라고 부르는 거야. เราเรียกคนนั้นว่าผู้ใหญ่ครับหรืออาวุโส 70이 되고 80이 되고 나이 들으니까 점점 찾아오는 사람이 없다. แต่70แล้ว80แล้วยิ่งอายุเยอะขึ้นยิ่งไม่มีใครมาหาเรา 그 사람 노인이 된 거야. แสดงว่าเขาเป็นแค่คนแก่ครับ 처음부터 전체적인 인생을 여러분들이 잘 이해를 เพ 해야 ราะฉะ 돼요. นั้นขอให้เราเข้าใจชีวิตของเราตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงบั้นปลายครับ 이거를 다른 말로 แล้ว 하면 ถ้าเราพูดเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ 이스라엘의 절기예요. คือเทศกาลของอิสราเอลครับ 이스라엘의 절기가 7개 절기가 เท 있는데 ศกาลของอิสราเอลนั้นมีทั้งหมด7เทศกาลนะครับ 그 중에요. แต่ว่าในบรรดาเทศกาลเหล่านี้ 네 절기가 중요해요. 4เทศกาลนี้สำคัญครับ
6월절이라는 게 6월절. เทศกาลปัสกาครับ 이게 뭐냐면 어린 양의 피를 바르고 이스라엘 백성이 애굽에서 빠져나온 날이죠. คือวันที่ทาเลือดของลูกแกะในวงกบประตูและอิสราเอลนั้นอพยพออกจากอียิปต์ 이때 6월절이 예수님이 언제 죽으셔야 되느냐? 이때 6월절에 죽으셔야 돼요. แล้วพระเยซูคริสต์จะเสียชีวิตหรือสิ้นพระชนม์ตอนไหนในวันปัสกาเนี่ยแหละครับ 예수님이 십자가에서 언제 죽으셨느냐? เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์ถึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์วันไหน 절기로 따지면 6월절에 ถ้าดู 죽으신 ตาม 거예요. เทศกาลนะครับคือเทศกาลปัสกาครับ 왜 어린 양의 피 바른 날 그 피 바른 그게 예수님의 십자가를 상징하는 거기 เพราะว่า 때문에 การที่อิสราเอลทาเลือดของลูกแกะไว้บนวงกบประตูนั้นมันเป็นการบ่งบอกหรือหมายบอกถึงการที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 그래서 이 6월절은 เพราะฉะนั้นวันปัสกานี้ 우리의 죄를 대신해서 예수님이 죽어주신 의미예요. คือความหมายของการที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์แทนบาปของเรา 구원이에요. ก็คือความรอดครับ 다른 말로 하면 우리의 시작이에요. หรือถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือจุดเริ่มต้นของเรา 이걸 아직도 몰랐다? งั้นถ้าที่ผ่านมาเราไม่รู้จักความหมายในเรื่องนี้ 6월절이 뭔지 모르고 내가 6월절이랑 관계 없다? ไม่รู้จักเทศกาลปัสกาแล้วปัสกานั้นไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรา 그럼 여러분 아직 사실은 인생의 시작도 못한 เอา 거예요. เข้าจริงๆแสดงว่าเรายังไม่ได้เริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยซ้ำครับ 그 다음에가 뭐냐면 초실절이에요. ต่อมาคื 초실절. อเก็บเกี่ยวผลแรกครับ 초실절은 뭐냐? เก็บเกี่ยวผลแรกนั้นคืออะไร 6월절이 지난 3일 되는 날이에요. คือวันที่3หลังจากวันปัสกาครับ 이게 뭐냐? นั่นคืออะไร 부활을 의미하는 거야. คือบ่งบอกถึงการเป็นขึ้นมาจากความตาย 예수님이 죽으신 지 3일 만에 เพ 부활하셨잖아요. ราะหลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์หลังจากนั้น3วันพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย 이 초실절이 뭐냐면 แล้วเก็บเกี่ยวผลแรกนี้ 씨를 뿌려서 처음으로 열매를 얻은 거예요. คือการได้รับผลแรกจากการหว่านเมล็ดครับ 그러니까 예수님이 부활의 첫 열매가 되시는 걸 의미하는 거예요. ก็คือมีความหมายถึงการที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผลแรกของการฟื้นขึ้นมาจากความตาย 또 이 초실절이 지난 초실절 후에 50일 되는 걸 이번엔 뭐라 그러냐? 이건 오순절이라는 และ 거예요. หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลแรกเสร็จแล้วอีก50วันเรียกวันนั้นว่าวันเพนเทคอสครับ 이제 활발하게 성령의 인도받는 거죠. ก็คือได้รับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเต็มที่ 왜냐면 성령이 오셨으니까. เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาแล้ว 그래서 여러분 인생이 어디에 있어야 เพ 되냐면요. ราะฉะนั้นชีวิตของเราต้องอยู่ในอะไรทราบไหมครับ 예수님과 관계가 있어야 ชีวิต 돼요. เราต้องมีความเกี่ยวข้องกับพระเยซูครับ 예수님과 관계가 있어야 성령이랑 관계가 있는 เราต้องมี 거예요. ความเกี่ยวข้องกับพระเยซูเราถึงจะมีความเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 우리 인생에 예수님이 개입하셔가지고 우리를 위해서 죽어주셔야 돼요. พระเยซูคริสต์ต้องเข้ามาในชีวิตของเราและสิ้นพระชนม์เพื่อเรา 그리고 우리를 위해서 죽어주시고 우리에게 소망이 되시기 위해서 부활하셔야 และพระ 돼요. องค์ต้องเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อที่จะเป็นความหวังให้กับเรา 그 부활하신 증거가 뭐냐면 성령이 임하시는 และ 거예요. หลักฐานที่พระองค์ทรงเป็นฟื้นขึ้นมาจากความตายนั้นคือการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ร่วมกับเรา 그래서 성부, 성자, 성령 하나님을 믿는 기독교는 우리 기독교밖에 เพราะฉะนั้น 없다니까요. ศาสนาที่เชื่อพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าตรีเอกานุภาพนั้นมีเพียงแค่คริสเตียนเท่านั้น 유대인들은 메시아를 기다리는데 그분이 하나님도 아니고 하나님의 아들도 เพราะ 아니에요. ว่ายิวหรือคนอิสราเอลนะครับเขาเชื่อในพระเจ้า แต่เขารอคอยพระเมสสิยาแต่พระเมสสิยาที่เขารอคอยนั้นไม่ใช่พระเจ้าและไม่ใช่พระบุตรด้วย 그들은 그냥 하나님 한 분만 믿는 เขาเชื่อ 거예요. แค่พระเจ้าผู้เดียว 성령 พระ 없어요. วิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีครับสำหรับพวกเขา 오순절날 부활하신 성령님 예수 그리스도 대신 성령이 오신 거예요. ในวันเพนเทคอสพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นพระเยซูคริสต์ที่เป็นขึ้นมาจากความตายนั้นได้เสด็จลงมา 그럼 그 전엔 성령이 없었냐? งั้นก่อนหน้านั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีอยู่หรือเปล่า 구약에도 성령이 계셨고 창조 때서부터 성령은 ใน 계셨어요. พระคัมภีร์เดิมก็มีนะครับและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ตั้งแต่การทรงสร้างด้วย 창조 때부터 성부, 성자, 성령은 함께 ตั้งแต่ 계셨다니까요. การทรงสร้างพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำเนี่ยการงานของพระองค์ร่วมกัน 그래서 같은 분이에요. 세 분인데 한 분. นั่นหมายความว่าพระองค์ทรงเป็น3ท่านแต่ก็เป็นองค์เดียวกัน 한 분인데 세 분. เป็นองค์เดียวแต่มี3ท่าน 그러니까 우리 수준으로는 절대 이해할 수 없는 하나님의 수준이 돼야만 깨달을 수 있는 종교가 เพ 기독교예요. ราะฉะนั้นโดยระดับของมนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ แต่ต้องเป็นระดับของพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นถึงจะเชื่อได้นั่นคือคริสเตียนครับ 여러분들이 지금 듣고 보는 것이 엄청난 수준인 거예요. 하나님 수준인 เพราะฉะนั้น 거예요. ในสิ่งที่เราได้ยินและสิ่งที่เรามองอยู่นะตอนนี้มันเป็นระดับของพระเจ้า
이 성령이 구약 때는 왔다 갔다 하셨다니까요. ในพระคัมภีร์เดิมนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเดี๋ยวพระองค์เสด็จมาเดี๋ยวพระองค์เสด็จไปมาอยู่อย่างนี้ครับ 여러분 사사 시대 알잖아요. 사사 ในยุ 시대. คของผู้วินิจฉัยที่เรารู้จัก 사사 시대 때 ในยุคผู้วินิจฉัยนะครับ 사사에게 성령이 임하니까 사사가 그 힘을 가지고 통치한 เมื่อ 거예요. พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ร่วมกับเราผู้วินิจฉัยจึงมีอำนาจในการปกครอง 그 사사가 사명을 다하거나 죽으면 성령이 이제 떠나는 แต่หลัง 거예요. จากที่ผู้วินิจฉัยนั้นได้ทำภารกิจรู้ล่วงแล้วหรือตายไปแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะออกจากเขา 그 오순절 날이 이미 임하기 이전에 성령은 그렇게 왔다 갔다 เพ 하셨다니까요. ราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงวันเพนเทคอสต์นั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไปมาเหมือนกันครับ 왜냐? ทำไมครับ 성부, 성자, 성령 하나님이 질서라니까요. เพราะมันเป็นระเบียบของพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 성부, 성자, 성령이 같은데 พระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงเหมือนกัน 질서만 다른 แต่ 거예요. มีเพียงแค่เพื่อระเบียบเท่านั้นจึงแตกต่างกัน 성부 하나님이 같이 하셨는데 모든 걸 계획하시고 พระบิดาทรงอยู่ร่วมกับพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่พระองค์ทรงวางแผน 세 분이 같이 하셨는데 성자 하나님이 그 일을 하나님이 계획하신 걸 พ 성취하시고 ระองค์ทรงอยู่ร่วมกันแต่พระบุตรนั้นทรงทำให้สิ่งที่พระบิดาวางแผนนั้นสำเร็จ 같이 하시는데 성령 하나님께서 그 일을 보증하시는 พระองค์ทรง 거예요. อยู่ร่วมกันแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงรับรองในสิ่งที่พระองค์ทรงทำ 그래서 오순절 날 เพราะฉะนั้นในวันเพนเทคอสต์ 성령이 오실 때가 왜 오셨느냐? 예수님이 부활하시니까 พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาทำไมครับเพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย 우리를 구원하신 예수님께서 부활하시니까 และเพราะพระเยซูคริสต์ผู้ทรงให้ความรอดกับเรานั้นเป็นขึ้นมาจากความตาย 우리가 예수님을 영접할 때 함께 하시잖아요. 예수님이. ในตอนที่เราเปิดใจตอนเราเชื่อพระเยซูคริสต์อยู่ร่วมกับเราถูกไหม 근데 예수님은 육신을 갖고 แต่ 오셨잖아요. พระองค์เสด็จมาด้วยเนื้อหนัง 그러니까 믿는 자와 함께 하시잖아요. และพระองค์ก็ทรงอยู่ร่วมกับผู้เชื่อ 근데 육신을 가졌으니까 우리 전부 다 같이 함께 하시려면 어떻게 해야 돼요? งั้นถ้าพระองค์ทรงมีเนื้อหนังและจะอยู่ร่วมกับเราทุกคนต้องทำยังไงครับ 부활하셔서 천국 가시고 그 영이 오셔야 돼요. พระองค์ต้องเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มาให้กับเรา 그래서 จึงจะอยู่ร่วมกับเราได้ 믿는 자에게 성령이 함께 하시는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นสำหรับผู้เชื่อพระเจ้าจึงอยู่ร่วมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 그 성령은 믿는 자에게 임하신 성령은 안 และ 떠난다니까요. พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงอยู่ร่วมด้วยกับผู้ที่เชื่อนั้นจะไม่มีทางออกจากเขาไป 같은 성령인데 오순절 날 전에 성령과 오순절서부터의 성령이 다른 거예요. 함께 하시는 พ 게. ระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพระคัมภีร์เดิมหรือพระคัมภีร์ใหม่ แต่การงานที่การอยู่ร่วมด้วยของพระองค์ก่อนเพนเทคอสกับหลังเพนเทคอสนั้นแตกต่างครับ 예수를 나의 그리스도로 나의 구주로 영접한 증거가 뭐냐? 성령이 나와 함께 영원히 계시는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นหลักฐานที่บ่งบอกว่าเรากลายเป็นผู้เชื่อแล้วโดยผ่านการที่เราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์และเป็นพระองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้น อะไรรับรองครับการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ร่วมกับเรานั้น เป็นการรับรองว่าเราเป็นผู้เชื่อ 성령이 영원히 계시다는 증거가 และ 뭐냐? หลักฐานที่บ่งบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงอยู่ร่วมกับเราจนถึงนิรันดร์นั้นคืออะไร 여러분이 기도 안 해도 여러분들을 위해서 탄식하시면서 기도를 해주시고 ถึงเราจะไม่อธิษฐานพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียใจแทนเราและอธิษฐานเผื่อเราอยู่ 예수 믿고 난 후에도 우리가 죄를 짓고 잘못을 했을 때도 하나님께서 그 성령께서 우리를 보호하시고 인도해 주셨기 때문에 여기까지 있을 수 있는 거예요 และถึงแม้ว่าเรา 우리가. เป็นผู้เชื่อแล้วเราก็ยังคงทำบาปยังทำผิดอยู่ยังไปในทางที่ไม่ถูกต้องอยู่ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังคงอยู่ในเราและทรงปกป้องเราทรงคุ้มครองเราและทรงนำเราอยู่ เราจึงมาอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ 그래서 그 성령을 통해서 우리가 자꾸 성화해가는 거예요. และ 성화 เรา 더 จึง 변해가는 거예요. ถูกชำระให้บริสุทธิ์มากขึ้นโดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้นี้แหละครับและเติบโต 근데 그리고 그 성령께서 และพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น 어떻게 일을 하시느냐? ทรงทำการงานยังไง 우리 개인을 교회 삼으시고 ทรงให้เราส่วนตัวนั้นเป็นคริสตจักร 성령이 우리 안에 계시니까 우리가 성전이 된 เพราะพ 거잖아요. ระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในเรา เราจึงเป็นพระวิหารของพระเจ้า 그래서 교회가 되시고 교회의 머리가 되시고 이 교회를 중심으로 성령께서 일을 하고 계시는 แล้วพระวิ 거예요. ญญาณบริสุทธิ์ทรงทำการงานโดยผ่านเราส่วนตัวที่เป็นคริสตจักรเราที่รวมตัวกันเป็นคริสตจักรแล้วเป็นศีรษะของคริสตจักรในการทำการงานของพระองค์ไป 그리고 แล้วต่อมาครับ 이 오순절이 지나고 나서 오는 게 뭐냐면 초막절이에요. หลังจากเทศกาลเพนเทคอสแล้วคือเทศกาลอยู่เพลิงครับ 이때부터 이제 그동안 뿌렸던 걸 수확을 하는 거죠. ว่าเก็บเกี่ยวทั้งหมดที่หว่านเมล็ดไป 수확을 하면서 일주일 동안 초막을 지어놓고 거기서 사는 거예요.
แล้วก็สร้างเต็นท์นะครับแล้วก็ไปอยู่ที่นั่น1 อาทิตย์ 그래서 그때 뭘 하는 거냐? 이게 무엇을 기념하는 거냐? แล้วมันเป็นการระลึกถึงอะไรรู้ไหมครับ 그동안 뿌린 걸 다 수확을 했잖아요. ที่ผ่านมาหว่านเมล็ดไปแล้วก็เก็บเกี่ยวทั้งหมดแล้ว 이 의미가 뭐냐? แล้วมีความหมายว่ายังไง 인생으로 따지면 노년기 때 ถ้าดูเป็นชีวิตนะครับคือวัยชราครับ 뒤를 돌아보는 거야. หันกลับไปสู่อดีต 아, 내가 지금까지 살아온 게 참 감사하구나. ว่าชีวิตที่ผ่านมาของเรานั้นเป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณ 아, 큰 문제 없이 자식들과 함께 잘 살아왔구나. ใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆของเราแบบไม่มีปัญหาใหญ่ 근데 แต่ว่า 중요한 건 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 결국은 초막이라는 건 집이잖아요. 집이잖아요. 집. ท้ายที่สุดแล้วคำว่าอยู่เพิงเนี่ยมันคือบ้านเล็ก 이 집은 때가 되면 무너지게 돼 ๆ 있어요. บ้านนี้เมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะพังลงครับ 아무리 허스름한 집이라도요. ไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบไหนก็ตามนะครับ 사람이 살면 잘 안 무너져요. ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เล็กแค่ไหน ถ้ามีคนใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยพังครับ 지금 좋은 집이라도 사람이 안 살면 무너지게 돼 있어. แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านที่ดีถ้าไม่มีคนอยู่อาศัยนะครับมันจะพังครับ 우리가 살던 집도 어느 날 무너지게 돼 있고 집에 사는 우리도 결국은 죽게 돼 있어요. มันหมายความว่าบ้านที่เราอยู่วันหนึ่งมันก็จะต้องพัง และเราที่มีชีวิตอยู่วันหนึ่งเราก็จะต้องตายครับ 그래서 여기서 바라보는 게 เพ 뭐냐면 ราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองหาหรือเฝ้ามองไปที่อะไร 영원을 바라보는 거예요. มองไปที่นิรันดร์ครับ 이게 영원을 소망하는 절기가 초막절인 เพราะ 거예요. ฉะนั้นเทศกาลอยู่เพลิงคือการมีความหวังในนิรันดร์ 여러분 우리가 이 세상 살면서 세상의 사계절 인생의 그 단계도 중요하지만 เพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตบนโลกของเรา4ฤดูกาลลำดับของชีวิตก็สำคัญ 이스라엘의 절기가 우리의 영육간의 삶이에요. แต่เทศกาลของอิสราเอลนั่นคือการดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณและเนื้อหนังของเรา 여러분들이 이 세계에서 เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในนี้ 구원으로부터 시작해서 영원에까지 이르는 이 사실을 알고 믿는다. ถ้าเรารู้ว่าเราเริ่มต้นจากความรอดและนำไปสู่ชีวิตนิรันดร์เราเชื่อในความจริงนี้และอยู่ในนี้ 이걸 모르는 게 재난이지. การที่ไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้แหละครับภัยพิบัติ 이걸 안 믿는 게 비상사태지. การไม่เชื่อนี้แหละคือวิกฤตของประเทศ 진짜 내 재난 진짜 비상사태가 뭐냐고요. อะไรคือภัยพิบัติจริงๆ อะไรคือวิกฤตจริงๆครับ 여러분들 개인, 여러분들 가정, 여러분들의 후대의 재난이 진짜 뭐가 재난이고 뭐가 비상사태예요. อะไรคือภัยพิบัติอะไรคือวิกฤตของเราส่วนตัวครอบครัวและรุ่นหลังของเราครับ 구원을 모르고 영원의 소망이 없는 게 진짜 การ 재난이에요. ที่เราไม่มีความรอดและไม่มีความหวังในชีวิตนิรันดร์นั่นแหละคือภัยพิบัติจริง 이거 아는데 ๆ รู้สิ่งเหล่านี้ 죽었다. แล้วก็ตาย 천국이라니까요. แผ่นดินสวรรค์นะครับ 이거 모르는데 잘 살다가 죽었다? ไม่รู้สิ่งนี้ใช้ชีวิตกินดีอยู่ดีแล้วตาย 지옥이에요. นรกนะครับ 여러분 성경의 ทุกท่านครับในพระคัมภีร์ 결론, บทสรุปของพระคัมภีร์ 교회의 사명, และหน้าที่ของคริสตจักร 우리 개인의 목표 และเป้าหมายส่วนตัวของเรา 뭘까요? คิดว่ามันคืออะไรครับ 공통이. ที่เหมือนกัน 에? 뭐요? 영생. 그렇죠. 역시 권사님 직분이 있어요. 역시 영생. ชีวิตนิรันดร์ครับ 천국이 천국. แผ่นดินสวรรค์ 여러분 성경의 결론에서 천국이 없다. เพราะว่าลองคิดดูนะครับว่าถ้าบทสรุปของพระคัมภีร์ไม่มีแผ่นดินสวรรค์ 되겠어요? ได้ไหมครับ 교회의 진짜 사명이 뭐냐고요? แล้วหน้าที่จริงๆของคริสตจักรคืออะไร 천국 복음을 전파하는 คือการเป่า 거예요. ประกาศข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินสวรรค์ 여러분 우리의 목표가 천국이 아니면 งั้นถ้าเป้าหมายชีวิตเราไม่ใช่แผ่นดินสวรรค์ 왜 주일날 이 시간에 이렇게까지 앉아 있어야 แล้ว 되냐고요. เราจะมานั่งอยู่ตรงนี้ในเวลานี้เพื่ออะไรครับ 여러분 이거는 확실한 거예요. สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ชัดเจนมาก 그래서 우리가 ๆ เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 주일날 노동이 아니라 이게 진짜 안식인 เรา 거예요. จึงไม่ใช่การทำงานแต่นี่คือการหยุดพักที่แท้จริง 그래서 이 시간이 เพราะฉะนั้นเวลานี้ 우리는 시작인 거예요. จึง 시작. เป็นจุดเริ่มต้นของเรา 월요일서부터는 우리는 세상에 가서 노동하는 게 아니라 월요일부터 우리는 가가지고 세상을 정복하는 เพราะฉะนั้น 거예요. ตั้งแต่วันจันทร์เราไม่ได้ออกไปทำงานกับโลกแต่เราออกไปพิชิตโลก
근데 오늘 이 본문 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหาข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปในวันนี้คืออะไรครับ 거짓 선지자에 대한 내용이에요. คือเนื้อหาเกี่ยวกับผู้เผยพระวจนะเท็จครับ 근데 오늘 성경은 뭐라고 말씀하죠? แล้ววันนี้พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ 거짓 선지자는 ว่าผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จนั้น 상가해야 되는 자예요. ต้องเป็นผู้ที่เราต้องระวังครับ 그러니까 멀리 해야 되는 자라고 นั่น 거짓 หมายความว่า 선지자. เป็นคนที่เราต้องอยู่ให้ห่าง 왜냐? ทำไมครับ 양의 옷을 입었어. เพราะว่าเขานุ่มห่มเหมือนแกะ 근데 แต่ว่า 속은 ภายในของเขานั้น 일이에요. ร้ายกาจเหมือนหมาป่าครับ 이게 거짓 선지자예요. นี่คือผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ 우리가 거짓 선지자를 만나면 되겠어요? เพราะฉะนั้นเราจะไปเจอกับผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จได้ไหมครับ 이 세상을 누가 힘들게 하느냐? ใครเป็นคนทำให้โลกใบนี้ลำบาก 거짓 선지자들이 힘들게 เรา 한다니까요. พวกผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จครับที่ทำให้โลกใบนี้ลำบาก 지금도 거짓 선지자는 있고 จนถึงตอนนี้ผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จก็ยังมีอยู่ 앞으로 곳곳에서 거짓 선지자들이 일어나는 แล้วใน 거예요. อนาคตก็จะเกิดขึ้นในทั่วทุกมุมโลก 이 거짓 선지자를 구별할 수가 있어요. 구별. งั้นเราก็ต้องสามารถแยกแยะผู้เผยพระวจนะเท็จได้ครับ 어떻게 구별할 수 있느냐? แล้วเราจะแยกแยะยังไง 열매로요. โดยผ่านผลครับ 여러분 전나무가 망고 나무인지 두리안 나무인지 어떻게 알아요? ทุกท่านครับเราจะรู้ได้ไงครับว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นมะม่วงหรือเป็นต้นทุเรียน 아니 처음에 나무 조그만 때 보면 전문가들은 알지만 우리는 ถ้า 모르잖아요. เป็นผู้เชี่ยวชาญเขาดูใบตั้งแต่เล็กๆเขาก็รู้ได้ แต่เราดูไม่ออกถูกไหมครับตอนที่มันเป็นต้นเล็กๆอยู่ 근데 조그만 어린애도 알 수 있어요. แต่ว่าเด็กเล็กก็สามารถแยกได้ครับ 언제 알 수 있느냐? รู้ได้ตอนไหน 망고 나무에 망고가 เพราะ 열리고 ว่าต้นมะม่วงก็จะออกผลเป็นมะม่วง 두리안 나무에 두리안이 열렸을 ต้นทุเรียนก็จะเกิดผลเป็นทุเรียน 열매는 간단해요, 여러분. ผลนั้นเรียบง่ายมากครับ 좋은 나무는 ต้นไม้ที่ดี 아름다운 열매를 맺는 ก็ 거고요. จะให้ผลที่ดี 못된 나무는 나쁜 열매를 맺는 ต้น 거예요. ที่ไม่ดีก็จะให้ผลที่ไม่ดีเหมือนกัน 좋은 나무에서 못된 열매 나는 수가 มัน 없어요. เป็นไปไม่ได้ครับที่ต้นไม่ดีจะให้ผลต้นที่ดีจะให้ผลที่ไม่ดี 나쁜 열매에서 아름다운 열매가 나올 수가 เรา 없어요. ไม่มีทางที่จะต้นไม่ดีและให้ผลที่ดี 가장 구별하는 방법은 열매로 하는 거예요, 열매로. วิธีการที่จะแยกแยะได้ง่ายๆ คือโดยผ่านผลครับ 다른 말로 하면요. ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ 시간 지나면 진실은 시간 지나면 나타나는 ความเป็น 거예요. ความจริงจะปรากฏเมื่อเวลาผ่านไป 그다음에 이 사실을 통해서 보면 천국은 누가 가는 거예요? งั้นถ้าเราดูตามความเป็นจริงนี้นะครับใครเป็นผู้ที่ได้เข้าแผ่นดินสวรรค์ครับ 겉으로 드러나는 걸로 보고서는 알 수 없어요, 천국은요. แผ่นดินสวรรค์เราไม่สามารถรู้ได้โดยผ่านสิ่งที่ปรากฏออกมาภายนอก 교회 열심히 다닌다고? โอ้โหมาคริสตจักรแบบขยันมาก 목사 장로라고? โอ้เป็นศิษย์พิบาลเป็นผู้ปกครอง 그 겉으로 보는 거 갖고는 천국에 간다는 보장이 เอา 없어요. สิ่งที่เป็นภายนอกไม่สามารถการันตีได้ครับว่าเขาไปแผ่นดินสวรรค์ไหม 아버지 뜻대로 하는 거라서 오늘 성경은 ในพระคัมภีร์ในวันนี้กล่าวไว้ว่าอะไรครับผู้ที่ประพฤติตามพระทัยพระบิดาของเรา 하나님의 뜻대로 살은 자가 천국 가는 นั่น 거예요. หมายความว่าผู้ที่ดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระเจ้า นั่นแหละครับไปแผ่นดินสวรรค์ 그럼 하나님의 뜻대로 사는 자는 뭐예요? งั้นใครเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยของพระเจ้าครับ 하나님의 뜻은 모든 사람들이 그리스도 안에 있기를 원하는 น้ำ 거예요. พระทัยของพระเจ้าคือให้ทุกคนอยู่ในพระคริสต์ 그리스도 안에 있는 자가 하나님의 뜻대로 사는 และ 자예요. ผู้ที่อยู่ในพระคริสต์นั่นแหละคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระเจ้า 여러분 그 아버지를 떠난 둘째 아들 얘기 알잖아요. 성경에 나오는. เรารู้จักเรื่องที่บุญน้อยหลงหายถูกไหมครับในพระคัมภีร์ 그 둘째 아들이 나가 있다 돌아오면 ลูกคนที่สองออกไปนอกบ้านแล้วเขากลับมา 그게 하나님의 뜻대로 사는 거예요. นั่นแหละดำเนินชีวิตตามพระทัยพระเจ้า 우리가 언제 하나님 뜻대로 살 수 있느냐? เราจะดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระเจ้าได้ตอนไหน 그리스도 안에 있으면 하나님 뜻대로 살 수 있게 ถ้าเรา 돼요. อยู่ในพระคริสต์เราจะดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระเจ้าครับ 주의 이름으로 인해서 우리가 천국에 갈 수 있는 거예요. และโดยผ่านพระนามของพระองค์เราถึงจะไปแผ่นดินสวรรค์ได้ 주의 이름을 부르는 자가 ผู้ที่เชื่อในพระนามนั้น
여러분 어떻게 진짜를 구별할 수 있을까요? แล้วเราจะแยกของจริงออกได้ยังไงครับ 진짜 가짜는요. ของจริงของปลอมนะครับ 진짜를 알면 ถ้ารู้จักของจริง 가짜가 보여요. จะมองเห็นของปลอมครับ 여러분 가짜를 아무리 봐도 진짜는 안 보이는데 ถ้าเรามองของปลอม เราก็จะไม่รู้ว่าอะไรปลอมอะไรจริง 진짜를 알면 แต่ถ้าเรารู้จักของจริงนะครับ 가짜가 보여요. เราจะมองเห็นของปลอมครับ 내가 진짜 그리스도를 만나면 ถ้าเราได้พบกับพระคริสต์จริง 그게 진짜 내게 복음이 되면 ๆ แล้วได้กลายเป็นข่าวประเสริฐของเราจริง 세상과 종교가 ๆ 보인다니까요. เราจะมองเห็นถึงข่าวประเสริฐและโลกครับ 그래서 거짓 선지자를 구별할 수 있다는 건 지혜로워진 자가 된 เพ 거예요. ราะฉะนั้นการที่สามารถที่จะแยกแยะผู้เผยพระวจนะเท็จได้นั่นหมายความว่าเรากลายเป็นผู้ที่มีสติปัญญา 왜냐 진짜와 함께 있으니까 지혜로운 자가 되는 และพอ 거예요. อยู่กับความจริง เขาก็เลยกลายเป็นคนที่มีสติปัญญาครับ 누가 어떻게 하면 지혜로워지고 어떤 게 지혜로운 거냐? งั้นอะไรคือการมีสติปัญญาและจะมีสติปัญญาได้อย่างไร 말씀을 듣는 자가 지혜로운 ผู้ที่ 거예요. ฟังพระวจนะครับคือผู้ที่มีสติปัญญา 여러분 지혜롭느냐 지혜롭지 못하느냐의 ทุก 기준은요. ท่านครับมาตรฐานที่บอกว่ามีสติปัญญาหรือไม่มีสติปัญญานะครับ 내가 지금 말씀이 들리냐 들리지 않느냐예요. เรารู้ได้โดยผ่านการที่ตอนนี้เราได้ยินพระวจนะไหมหรือเราไม่ได้ยินพระวจนะ 아무리 지혜롭지 않던 사람도 말씀이 들리기 시작하면 지혜로워져요. ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่มีสติปัญญาแค่ไหน เมื่อเขาได้ยินพระวจนะจริงๆ เขาจะมีสติปัญญาครับ 그 얘기는 반대로 뭐죠? งั้นถ้าพูดกลับกันล่ะครับ 지혜로웠던 자도 คนที่เคยมีสติปัญญา 말씀이 안 들리기 시작하면 그 지혜가 밖에서 우매한 자가 돼요. เมื่อเขากลายเป็นสภาพที่ไม่สามารถรับฟังพระวจนะได้ เขาจะกลายเป็นผู้ที่โง่เขลาครับ 오늘 본문 내용 중에 뭘 말씀하냐? 불법의 불법. และในพระวจนะในวันนี้พูดถึงอะไรครับ ผู้ทำชั่ว 누가 불법하는 자냐? ใครเป็นผู้ทำชั่วครับ 불법이 뭐냐? อะไรคือทำความชั่ว 여러분 집을 짓는데 집을 어떻게 짓는 게 잘 짓는 거예요? ทุกท่านครับการสร้างบ้านสร้างยังไงถึงจะดีครับ 집을 돈을 많이 들여가지고 이쁘게 지면 잘 짓는 거예요? การลงทุนเยอะให้บ้านสวยถือว่าเป็นบ้านที่ดีไหมครับ 아주 집이 돈을 많이 들였으면 좋은 집이고 돈을 많이 적게 들였으면 나쁜 집이에요? ถ้าใช้เงินเยอะคือบ้านที่ดี ถ้าใช้เงินน้อยคือบ้านที่ไม่ดี 여러분 집을 잘 짓는 것은요 ทุกท่านครับการสร้างบ้านได้ดีเนี่ย 어떻게 이쁘게 잘 짓느냐 그게 잘 짓는 게 มัน 아니에요. ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่าทำยังไงให้มันสวย 어디에 짓느냐가 잘 짓는 แต่ 거예요. สร้างที่ไหนต่างหาก 반석위에 지은 집이 잘 짓는 บ้านที่ 집이에요. ถูกสร้างบนศิลาคือบ้านที่ดี 모래밭에 지었다? ถ้าสร้างบนทราย 그건 잘못 지은 นั่นหมายความ 집이에요. ว่าสร้างได้ไม่ดีครับ 왜냐? ทำไม 반석위에 지은 집은 흔들리지 않는데 모래밭에 지은 집은 바람만 불면 무너지는 거예요. เพราะว่าถ้าบ้านที่สร้างบนศิลาไม่ว่าลมจะพัดแรงแค่ไหนมันก็จะไม่พัง แต่ถ้าสร้างบนทราย แค่ลมพัดหน่อยนึงก็จะพังครับ 무너지는 집은 잘못 지은 집이고 และบ้านที่พังนั้นคือบ้านที่สร้างมาไม่ถูกต้อง 무너지는 집은 잘못 지었다기보다 더 중요한 건 뭐냐면 그게 불법이에요. ที่มากไปกว่านั้นมันคือการทำความชั่วครับ 집을 지을 수 있는 곳에 지어서 안전하게 집을 짓고 살게 하는 게 맞는 거지. เพราะว่าภาษาเกาหลีมันมีความหมายของคำว่าผิดกฎหมายด้วยนะครับ คือ การสร้างบ้านในที่ที่ควรสร้างและสร้างให้ถูกต้องมันถึงจะถูก 살던 집이 무너졌다. แต่ว่าบ้านที่เรามีอยู่นั้นมันพัง 그럼 그 자체가 불법인 นั่นหมายความ 거예요. ว่านั่นแหละครับผิดกฎหมายแล้ว หรือนั่นแหละครับคือทำความชั่ว 그래서 집을 잘 짓는 게 중요한 게 아니라 어디다 짓느냐 그게 잘 짓는 เพราะฉะนั้น 거니까요. มันไม่ได้สำคัญว่าสร้างยังไงให้ดี แต่สร้างที่ไหนต่างหาก 여러분 내가 어떻게 살아야 되느냐보다도 내가 누구냐가 중요하다고 아까 오전에 เหมือนกับ 얘기했잖아요. ที่ช่วงเช้าบอกไปว่ามันมากกว่าการที่เรามานั่งคิดว่าเราจะดำเนินชีวิตให้ดีได้ยังไง เราดำเนินชีวิตเป็นใครต่างหากที่สำคัญ 내가 누구냐가 먼저 여러분들이 시작이 돼야 เรา 돼요. เป็นใครนี่ครับต้องเป็นจุดเริ่มต้น 그래서 말씀에 열매 맺는 자는 지혜로운 เพ 거예요. ราะฉะนั้นผู้ที่ออกผลของพระวจนะคือผู้ที่มีสติปัญญาครับ 왜냐? 말씀이 살아있기 때문에. ทำไมครับเพราะพระวจนะมีชีวิต
살아있는 사람이 살아있는 생명을 ผู้ 만든다니까요. ที่มีชีวิตถึงจะให้มีผู้อื่นมีชีวิตได้ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 거짓 선지자를 구별할 수 있는 지혜로운 자가 돼야 ขอ 돼요. ให้เราเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่สามารถแยกแยะผู้เผยพระวจนะเท็จได้ 지난 3월 8일 날 ในเดือน 3 วันที่ 8 ที่ผ่านมานะครับ 천주교 교황이 ซันตาปาปาหรือโป๊ปของคาทอลิก 이 에마누엘레라는 소년을 만났어요. ได้เจอกับโซโย 소년. เด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอเมนูเอล่านะครับเด็กชายคนหนึ่ง 교황한테 질문을 한 게 이제 영상으로 แล้ว 나왔어요. เด็กคนนี้ก็ถามโป๊ปครับอันนี้เป็นวิดีโอที่ถ่ายทอดออกมา 이 소년이 뭐라고 질문했느냐? เด็กคนนี้ถามว่าอะไรทราบไหมครับ 자기 아버지에 대한 얘기를 한 거야. เขาพูดถึงพ่อของเขาครับ 자기 아버지가 자기네들이 봤을 때 너무 좋은 아버지였다는 거야. เขาพูดแบบนี้ครับว่าคุณพ่อผมเนี่ยเป็นคนที่ดีมาก 자기 형제들이 4명인데 เขามีพี่น้องทั้งหมด4 คน 4명을 갖다 전부 세례받게 했다는 거야. แล้วพ่อของผมเขาพูดแบบนี้นะครับว่าพ่อของผมให้พี่น้องทั้ง4 คนนี้รับปฏิสมา 근데 아버지는 본인은 하나님을 안 믿은 거야. แต่พ่อเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้า 그리고 죽으셨어요. แล้วเขาก็เสียชีวิตครับคุณพ่อเสียชีวิต 그러면 천국을 가는 겁니까? 어떻게 되는 겁니까? 하고 교황한테 물어본 거야. แล้วเด็กคนนี้ก็เลยถามโป๊ปครับว่างั้นพ่อของผมได้ไปแผ่นดินสวรรค์ไหม 여러분, 나도 아버지인데요. ทุกท่านครับอาจารย์ก็เป็นพ่อนะครับ 자식한테 참 우리 아버지 좋은 아버지다, 훌륭한 아버지다라는 소리 듣는 거 쉬운 거 아니거든요. การที่ลูกพูดว่าพ่อเราเป็นคนที่สุดยอด พ่อเราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันเป็นคำพูดที่ฟังได้ยากนะครับ 일단 그 소년이 자기 교황한테 자기 아버지를 그렇게 얘기한 걸 두고 내가 우선 딱 충격을 ต 받았어요. อนแรกอาจารย์ช็อกเรื่องนี้ครับเรื่องที่เด็กคนนั้นพูดชมพ่อตัวเอง อาจารย์ช็อกแล้วหนึ่ง 다른 말로 하면 가슴이 찔렸죠. หนึ่ 내 งก็คือรู้สึกโดนแทงที่ใจยังไงไม่รู้ 왜? 그게 쉬운 게 아니니까. เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะถูกชมจากลูกตัวเอง 근데 그 얘기를 듣고 교황이 뭐라고 얘기했느냐? แต่หลังจากที่ฟังคำถามนี้แล้วทราบไหมครับว่าสันตะปาปาตอบว่าอะไร 자식들로부터 좋은 아버지를 쓰라는 소리를 들은 거 보니까 참 훌륭한 아버지였다. เขาพูดแบบนี้ครับว่าอ๋อพอเห็นลูกๆชมพ่อเนี่ยแสดงว่าพ่อของเธอเนี่ยเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มาก 역시 교황답게 얘기했어요. อ๋อแล้วก็อาจารย์ก็รู้สึกว่าอ๋อก็สมกับเป็นโป๊ปจริง 120% 나는 오케이 동감했어요. ๆ แล้วอาจารย์เห็นด้วย 120% กับประโยคนี้ที่โป๊ปพูด 거기다 아이들을 4명까지 세례를 받게 했으니 더 대단하다. แล้วโป๊ปก็พูดต่อครับว่ามากไปกว่านั้นให้ลูกทั้ง4 คนรับปฏิสมาด้วยสุดยอดมาก 오케이 โอเคตรงนี้ยอมรับได้ 맞지요. ก็ถูก 그러면서 공개적으로 사람들한테 질문을 했어요. แล้วโป๊ปสันตะปาปาก็เริ่มถามกับคนที่นั่งฟังอยู่ครับ 이런 할아버지를, 이런 아버지를, 이런 훌륭한 아버지를 하나님께서 천국으로 데려가지 않으셨겠냐? เขาถามในที่ประชุมครับว่า คุณพ่อที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พระเจ้าก็ต้องรับไป 자기의 아들로부터 칭찬을 받은 아버지, เป็นคุณพ่อที่ได้รับคำชมจากลูกของเขา 아들을 세례까지 받게 해준 아버지, เป็นคุณพ่อที่ให้ลูกของเขาได้รับบัพติศมา 이런 훌륭한 자를 하나님이 데려가지 않겠느냐? คนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พระเจ้าก็ต้องรับไปสิ 그러면서 또 한 말이 뭐냐면 แล้วเขาพูดว่าอะไรต่อทราบไหมครับ 하나님이 자기 자녀를 데려가지 않겠느냐? พระเจ้าก็ต้องรับบุตรของพระเจ้าไป 앞에 말은 맞았는데 뒤엔 틀린 거예요. หมายกำลังจะพูดว่าสิ่งที่โปมพูดในท่อนแรกถูกแต่ท่อนหลังไม่ถูกสักอย่างครับ 세상적으로 보면 정말 좋은 아버지일 수 เพราะ 있어요. ว่าถ้าเราดูในมุมของโลกใช่ครับเป็นพ่อที่ดีมาก 근데 중요한 거는 แต่สิ่งที่สำคัญคือ 아들이 알 정도로 아버지 본인은 하나님을 안 믿었어요. พ่อของเขาไม่เชื่อพระเจ้าจนลูกของเขาสัมผัสได้ว่าพ่อเราไม่เชื่อพระเจ้า 착하고 훌륭할 수는 있을지 모르지만 แน่นอนครับว่าอาจจะเป็นพ่อที่ดีและยิ่งใหญ่ได้ 그 사람은 천국 갈 수 있는 자격은 없어요. แต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแผ่นดินสวรรค์นะครับ 이거는 거짓 선지자의 말이에요. นี่มันเป็นคำพูดของผู้เผยวจนะเทียมเท็จ 천국은 แผ่นดินสวรรค์ 훌륭하기 이전에 ก่อนที่จะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ 착하기 이전에 ก่อนที่จะเป็นคนดี 나를 위하고 우리를 위하고 인간을 위해서 십자가에서 죽으신 그리스도를 믿을 때만 갈 수 있는 거예요. จะไปได้ก็ต่อเมื่อเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราเพื่อครอบครัวของเราและเพื่อโลกใบนี้
เมื่อเราเชื่อในพระองค์ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะไปแผ่นดินสวรรค์ 이게 거짓 선지자를 구별하는 지혜로운 자의 중심이라니까요. นี่คือศูนย์กลางใจของเราผู้ที่มีสติปัญญาที่สามารถแยกแยะผู้เผยพระวจนะเท็จได้ 자기가 직접 답을 하지 못하고 그렇게 청중들한테 물어보는 거예요. ลองคิดดูครับเขาทำการถามผู้ฟังแทนที่เขาจะตอบเอง 여러분들이요, 이 아버지가 천국에 가야 되는 건 당연한 거 아니냐? โป๊ปถามแบบนี้เลยครับว่า การที่พ่อที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะได้รับสิทธิ์ที่จะไปแผ่นดินสวรรค์มันเป็นเรื่องที่แน่นอนใช่ไหม 청중들은 그 교황 말대로 오 맞다. แล้วคนฟังก็ใช่ก็ตอบใช่หมด 그러니까 교황이 그 아이를 향해서 이것이 하나님의 답이다. แล้วโป๊ปก็พูดต่อครับว่านี่คือคำตอบของพระเจ้า 여러분이 하나님이면 얼마나 답답했겠어요. ถ้าเราเป็นพระเจ้าเราจะรู้สึกอึดอัดใจขนาดไหนครับ 교황이라는 자가 คนที่ชื่อว่าโป๊ป 그 아이의 미안하지만 ขอโทษนะครับ 육신적으로는 미안하죠. ในด้านเนื้อหนังมันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอยู่ 그 아이 앞에서 แต่ต่อหน้าพระเจ้าต่อหน้าเด็กคนนั้น 너 아빠는 천국에 갈 수 있는 자격이 없었다. ต้องบอกอย่างชัดเจนสิครับว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแผ่นดินสวรรค์ 천국 갈 기회를 놓치고 어쩔 수 없이 너희 아빠는 지옥 갔다. โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้พ่อของเธอนั้นต้องไปนรก 인간적인 면에서는 좀 이해는 조금 되지만 ในมุมของมนุษย์โอเคเข้าใจได้ที่ทำแบบนั้น 다른 사람도 아니고 교황이라면 แต่ถ้าไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นถึงขั้นโป๊ป 올바른 말을 ต้องพูด 해줬어야지요. ในสิ่งที่ถูกต้องสิครับ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่าน 오늘 마지막 본문 내 마지막에 보면요 ถ้าเราดูในช่วงท้ายของพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปวันนี้นะครับ 권위 있는 가르침이라고 그랬어요. เป็นคำสอนที่มีสิทธิอำนาจครับ 예수님이 5장에서부터 7장까지 가르친 내용은 산상수훈이라 เหมื 그랬죠. อนกับที่พูดไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับตั้งแต่มัทธิวบทที่5จนถึงบทที่7เนี่ยคือคำสอนบนภูเขาของพระเยซู 이 산상수훈은 정확하게 얘기하면 천국에 관한 เป็น 가르침이에요. คำสอนที่เกี่ยวกับแผ่นดินสวรรค์นะครับ 그 천국에 대한 가르침을 가르칠 수 있는 사람은 누구냐? 만왕의 왕의 자격이에요. แล้วผู้ที่สามารถสอนเรื่องแผ่นดินสวรรค์ได้ก็ต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจที่เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ 그래서 천국에 대한 가르침이고 เพราะฉะนั้นมันคือคำสอนเกี่ยวกับแผ่นดินสวรรค์ 왕으로서 가르친 เป็น 거예요. การสอนในสิทธิในฐานะที่เป็นกษัตริย์ครับ 그러니까 그 가르침이 권위가 있을 수밖에 없는 เพ 거지요. ราะฉะนั้นคำสอนนี้จึงมีสิทธิอำนาจครับ 어떤 가르침이냐? เป็นคำสอนแบบไหน 무리들이 놀란 가르침이에요. เป็นคำสอนที่เราฝูงชนอัศจรรย์ใจครับ 무리들은 절대 이해할 수 없는 เป็น 말이라니까요. คำพูดที่ฝูงชนไม่สามารถเข้าใจได้เลย 서기관들과 같지 않다 그랬어요. แล้วก็บอกว่าไม่เหมือนบรรดาธรรมจารย์ครับ 여러분 서기관들은요. ทุกท่านครับเราบรรดาธรรมจารย์นะครับ 그들은 본인들도 천국에 대해서 오해하고 있는 พวก 거예요. เขาก็เข้าใจผิดในเรื่องของแผ่นดินสวรรค์อยู่ 서기관이기 때문에 율법을 통해서 천국 간다? 절대 말이 안 되는 เพราะว่า 거예요. ธรรมจารย์สอนแบบนี้ครับว่าต้องรักษาธรรมบัญญัติถึงจะไปแผ่นดินสวรรค์ได้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ 율법을 통해서 그리스도를 만나고 그리스도를 믿음으로 천국 가는 โด 거예요. ยผ่านธรรมบัญญัติได้พบกับพระคริสต์และโดยผ่านการที่เชื่อพระคริสต์ต่างหากที่จะไปแผ่นดินสวรรค์ 그러니까 무리들이 서기관들의 가르침을 เพราะ 알았죠. ฉะนั้นฝูงชนก็รู้คำสอนของธรรมจารย์ครับ 그러니까 듣고 나니까 다른 แล้ว 거예요. พอเขาฟังดูแล้วมันแตกต่างครับ 그래서 여러분 서기관은 서기관을 만들어요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับธรรมจารย์จะสร้างธรรมจารย์ครับ 무리는 무리랑 어울려요. ฝูงชนก็จะเข้าร่วมกับฝูงชนครับ 여러분 이 말씀은 무리는 못 ทุก 알아들어요. ท่านครับเพราะว่าฉะนั้นเหล่านี้ฝูงชนฟังไม่มีทางเข้าใจ 무리가 아닌 제자가 돼야 알아듣는 แต่ 거예요. ต้องเป็นสาวกเท่านั้นถึงจะเข้าใจ 알아들은 사람이 제자고 제자는 당연히 알아듣는 คน 거예요. ที่เข้าใจคือสาวกและคนที่เป็นสาวกจะฟังเข้าใจแน่นอน 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 보는 것이 중요해요. การมองเป็นสิ่งที่สำคัญครับ 같은 걸 보는데 어떻게 มอง 보느냐예요. สิ่งเดียวกันแต่มองยังไง 제가 언젠가 เหมื 말씀드렸죠. อนกับที่อาจารย์เคยพูดไปนะครับ 23살에 ในตอนวัย 23 남편을 잃고 สูญเสียสามีของเขาไป 딸 한 명을 키운 엄마가 있었어요. แล้วก็มีคุณแม่ที่เลี้ยงดูลูกสาวของเขา 딸을 잘 키웠어요. เลี้ยงดูได้ดีมากครับ
그 딸이 외국에 유학까지 갔다 와서 แล้วลูกสาวก็ไปเรียนต่างจังหวัดต่างประเทศ 박사가 됐어요. แล้วก็จบด็อกเตอร์มาครับ 그 엄마의 인도로 교회를 왔어요. แล้วก็มาคริสตจักรตามแม่เขา 딸이 인도를 해온 게 아니라 엄마가 딸을 인도해 온 거야. ก็คือคุณแม่เนี่ยพาลูกมาคริสตจักร 이 딸이 와서 보니까 แล้วพอลูกมาดูที่คริสตจักรนะครับ 하루 종일 교회에 있다가 เขาอยู่คริสตจักรทั้งวัน 엄마한테 무슨 얘기를 했느냐. แล้วก็พูดกับแม่แบบนี้ครับ 난 이 교회 이제 그만 다니고 싶다. ว่าแม่หนูไม่อยากมาคริสตจักรนี้แล้ว 아침부터 저녁 때까지 하루 종일 있으니까 ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นอยู่ทั้งวันเลย 자기가 박사 학위 받고 온 줄 알고 많은 사람들이 자기한테 온 부탁을 많이 하고 ทุกคนก็รู้ว่าหนูจบด็อกเตอร์มาก็มีแต่คนมาขอร้องเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมด 한쪽에서 보니까 서로 싸우고 있고 แล้วพออีกมุมนึงมุมนู้นก็มีคนทะเลาะกัน 근데 이런 교회 다니는 이유가 뭐가 있냐. แล้วทำไมแม่ต้องมาอยู่คริสตจักรแบบนี้ 나는 안 다니겠다. งั้นหนูขอไม่ไปแล้วกัน 그러니까 엄마가 뭐라는 줄 แล้ 아세요? วแม่ก็ตอบไปว่าอะไรครับ 야 너는 하루 동안에 교회 와서 뭐 그렇게 많은 걸 봤냐? ก็แม่ก็ตอบกลับไปว่า ลูกมาแค่วันเดียวทำไมลูกเห็นอะไรเยอะจัง 나는 여지껏 너를 키우면서 수십 년 동안 교회 다니면서 나는 다른 게 보이지 จนถึง 않았는데 ตอนนี้แม่เลี้ยงดูลูกมาตลอดหลายสิบปีและอยู่คริสตจักรนี้มาหลายสิบปีไม่ได้เห็นอย่างอื่นเลย 나는 여지껏 23년 동안 다니면서 예수밖에 안 ต 보이던데 ลอด 23 ปีที่ผ่านมาแม่เห็นแค่พระเยซูผู้เดียวเลยนะ 그럼 누구 말이 맞는 แล้ว 거예요? คำพูดใครถูกครับ 겨우 하루 와가지고 본 거. มาหนึ่งวันและเห็นแค่นั้น 23년 동안 하나만 보인 거. กับเห็นแค่อย่างเดียวตลอด 23 ปี 똑같은 교회 와가지고 ทั้งที่มาคริสตจักรเดียวกัน 똑같은 환경 อ 속에서 ยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน 보는 것이 중요한 เพ 거예요. ราะฉะนั้นสิ่งที่มองเห็นนั้นสำคัญมากครับ 여러분들 그리스도만 보시기 ขอให้เรา 바랍니다. มองเห็นเพียงพระเยซูคริสต์จริงๆครับ 다른 게 보인다? ถ้าเรามองเห็นสิ่งอื่น 그래서 그리스도가 필요한 거예요. เพราะแบบนั้นแหละครับเราเลยจำเป็นพระคริสต์ 그래서 여러분들이 진짜가 되면 돼요. เพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นของจริงในบรรดาของจริงครับ 여러분 진짜가 있기 때문에 가짜가 ทุก 있어요. ท่านครับเพราะมีของจริงจึงมีของปลอมครับ 진짜로서 가치가 있으니까 가짜가 있는 และเพราะ 거예요. ของจริงมันมีค่าจึงมีของปลอมครับ 그리스도가 진짜 계시기 때문에 เพราะพระคริสต์ทรงพระชนอยู่จริง 앞으로 적 그리스도도 올 것이고 ๆ ในอนาคตปรบัติพระคริสต์ถึงจะเกิดขึ้น 진짜 선지자가 있기 때문에 거짓 선지자도 있는 และ 거예요. เพราะมีผู้เผยพระวจนะจริงๆ จึงมีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จด้วย 근데요, แต่ว่านะครับ 진짜 가짜는 진짜를 잘 알아요. ของปลอมจะรู้จักของจริงดีครับ 그래서 여러분 가짜는요, เพราะฉะนั้นทุกท่านของปลอมนะครับ 가짜는 진짜처럼 하다가 언제 물러나느냐? ของปลอมเนี่ยจะทำตัวเหมือนของจริง แล้วมันจะหนีถอยห่างออกไปตอนไหนรู้ไหมครับ 진짜가 오면 자동으로 물러가요. ในตอนที่ของจริงมาแล้ว ของ 여러분 ปล 그러니까 อมก็จะหายไปครับ 여러분들은 거짓 선지자 이 사람 불안해하거나 두려울 게 없어요. จริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องหวาดกลัวผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จนะครับ 여러분 진짜 오직 그리스도로 내가 그리스도로 충만해가지고 그리스도 복음을 딱 붙잡고 เพราะ 있으면 ว่าถ้าเรายึดจับข่าวประเสริฐจริงๆยึดจับพระคริสต์เท่านั้นจริงๆ และเต็มล้นไปด้วยพระคริสต์เท่านั้น 다른 거짓 선지자들이 올 수가 ผู้ 없다니까요. เผยพระวจนะเทียมเท็จเข้ามาอยู่ไม่ได้ครับ 그러니까 우리 교회 바깥에다가 뭐 막 다른 이단 이름 써놓고 오지 마세요 이거 할 필요가 없다니까요. คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปแปะหน้าคริสตจักรว่าเราไม่รับเทียมเท็จอะไรแบบนี้ไม่ต้องแปะ 우린 절대 그거 안 써붙일 และ 거예요. คริสตจักรเราก็จะไม่แปะแบบนั้นด้วย 그 써붙인 거 보면 더 เพราะ 들어와요. ว่าพอเขาเห็นไปแปะไว้แบบนี้เนี่ยก็มีแต่คนมีแต่เทียมเท็จเข้ามาเยอะเพราะว่าที่คริสตจักรเกาหลีเขาจะแปะแบบนี้กันเยอะ 여러분 스스로가 가짜인 건 누가 더 잘 알아요? เพราะว่าทุกท่านครับการที่ของรู้ใครเป็นคนรู้ดีครับว่าตัวเองเป็นของปลอม 가짜가 더 잘 ของปล 알아요. อมรู้ดีครับว่าตัวเองปลอม 그러니까 진짜 앞에서는 떠나가게 돼 เพราะฉะนั้นตอนนั้น 있어요. ของจริงมันก็จะออกไป 여러분 이 시대에 진짜가 필요한 거고 결국 남는 건 진짜만 남는 ทุกท่านครั 거예요. บสุดท้ายแล้วยุคสมัยนี้จำเป็นที่จะต้องมีของจริง และของจริงเท่านั้นที่จะหลงเหลืออยู่ 열매로 그들을 알리라. 그들이 누구예요? หัวข้อคืออะไรครับ โดยผลพวกท่านจะรู้จักพวกเขาได้ด้วยผล
진짜 가짜를 아는 หรือ 거예요. ก็คือรู้จักของจริงและของปลอมครับ 저와 여러분들은 하나님의 은혜로 สำหรับเราแล้วโดยพระคุณของพระเจ้า 진짜를 붙잡게 된 เรา 거예요. ได้ยึดจับในสิ่งที่เป็นของจริง 그럼 진짜를 갖고 있으면 งั้นถ้าเราถือของจริงอยู่นี้ 어느 날 그걸 확인만 하면 돼요. วันหนึ่งเราก็แค่ยืนยันครับ 가짜들이 떠나가는 것을. ถึงความจริงที่ว่าพวกของปลอมก็จะออกไป 우리는 그 가짜들이 떠나는 것을 보고만 있는 게 아니라 이제 그 가짜들을 살려야 돼요. งั้นกลับกันเมื่อเห็นพวกเขาออกไปแล้ว เราก็จะปล่อยเขาไม่ได้ เราก็ต้องกอบกู้พวกเขา 여러분 이런 말이 있어요. ทุกท่านครับมีคำพูดแบบนี้ครับ 사람이 실수하는 건 정상이에요. การที่มนุษย์ผิดพลาดคือปกติ 그렇다면 다른 말로 하면 뭐죠? งั้นถ้าพูดกลับกันล่ะครับ 하나님이 용서하는 건 정상이에요. การที่พระเจ้าให้อภัยก็ปกติเหมือนกัน 그 하나님의 자녀된 우리예요. และเราเป็นลูกของพระเจ้าครับ 여러분들은 그 자녀 될 수 있는 방법이 오직 그리스도라는 사실을 믿고 ขอให้เราเชื่อครับว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าโดยผ่านพระเยซูคริสต์ 그리스도 안에서 성삼일체 하나님의 비밀을 갖고 승리하시는 여러분들을 통해서 열매가 맺어질 줄 믿습니다. และเราเชื่อนะครับว่าโดยผ่านเราที่เป็นลูกของพระเจ้าโดยผ่านพระเยซูคริสต์นั้นผลมากมายจะเกิดขึ้นโดยผ่านเรา 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 우리로 하여금 산상수훈의 말씀을 깨닫게 하시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักคำเทศนาบนภูเขาขององค์พระเยซูคริสต์ 왕의 가르침을 주시니 ขอบ 감사합니다. พระคุณที่พระองค์ทรงให้คำสอนของกษัตริย์ 천국이 우리의 소망되게 하시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้เรานั้นมีความหวังในแผ่นดินสวรรค์ 그 천국의 복음을 전파하는 사명을 감당하는 우리 교회가 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. คริสตจักรของเราเป็นคริสตจักรที่จะรับผิดชอบหน้าที่ในการเป่าประกาศข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินสวรรค์นี้ 정경의 결론인 천국을 가지고 그 천국을 마음껏 누리는 우리의 삶이 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. การดำเนินชีวิตของเรานั้นจะเป็นการดำเนินชีวิตที่มีบทสรุปของแผ่นดินสวรรค์ที่เป็นบทสรุปของพระคัมภีร์และดำเนินชีวิตด้วยการชื่นชมยินดี 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.